สวัสดีครับ ตอนนี้ที่อเมริกาก็9โมง5นาทีตอนเช้านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่บอสตันดังนั้นเดี๋ยวเราไลฟ์แป๊บเดียวแล้วเราก็อาจจะเลิกไลฟ์นะครับถ้าเกิดใครถามคำถามไม่ทันก็เอาไว้ไปถามในไลฟ์หน้าหรือมิฉะนั้นก็ลองค้นหาดูในยูทูบของผมก่อนว่ามีสิ่งที่เราสงสัยอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนมากที่ถามมาเนี่ยผมก็เคยทำวิดีโอคลิปไปหมดแล้ว เราก็แค่ต้องลองใส่คีย์เวิร์ดที่ต้องการนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยชื่อผมมันก็จะขึ้นมาถ้ามันมีอยู่แล้วเนี่ยก็ดูในวิดีโอแล้วกันนะครับมีหลายกรณีนะครับที่ถามผมมานะฮะว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออะไรแล้วถามมาในวิดีโอคลิปที่เกี่ยวข้องจริงแต่ผมรู้เลยครับว่าไม่ได้ไปฟังนะฮะกะว่าจะได้คำตอบที่มันรวดเร็วนะฮะอันนั้นผมจะไม่ตอบให้นะผมจะบอกให้คุณไปฟังเองเสียก่อนนะครับ เพราะว่าเราทำวิดีโอขึ้นมาเราเสียเวลาทำมันต้องคุณก็ต้องเข้าไปฟังหน้าที่ของคุณนะครับมันจะไม่สามารถมาถามผมแล้วเฮ้ยมันมีได้นะครับแล้วผมก็จะตอบตามทำนองนี้เนาะอ่าที่เหลือๆเนี่ยก็ตอนนี้มีแต่คนสอบถามเข้ามานะครับเรื่องของคุณแทนชื่อเหมือนผมเลยนะที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับสายอาหารได้เสียชีวิตลงในขณะที่รู้สึกเหมือนกินข้าวอยู่กับเพื่อนแล้วก็มี เส้นเลือดสมองมันแตกไปก็ถามว่าเป็นได้ยังไงคือเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่รู้จะมีอะไรมาวิเคราะห์นะแต่ผมเชื่อ100%ว่าเดี๋ยวไอ้คนต่อต้านวัคซีนมันก็จะต้องออกมาพูดว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นเพราะวัคซีนอีกแล้วนะครับแต่พวกนี้ผมต้องบอกเลยครับเป็นพวกปยอนะครับคือสติปัญญาเนี่ยไม่มีงั้นเวลามีอะไรเนี่ยก็จะเชื่อคนง่ายวิเคราะห์ไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะมีหมออยู่กลุ่มหนึ่งก็จะเป็นประเภทนั้นเหมือนกันนะครับผมก็กล้าเรียกเลยนะว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือวิเคราะห์อะไรไม่เป็นนะฮะ คือเส้นเลือดสมองแตกต้องบอกมาก่อนตั้งแต่ก่อนโควิดมันก็มีอย่างนี้อยู่แล้วทั้งที่อายุน้อยแล้วก็อายุเยอะนะครับคนส่วนใหญ่ที่อายุน้อยแบบนี้อายุ47แล้วเป็นขึ้นมาเนี่ยเหตุผลหลักก็คือมีความดันโลหิตสูงที่ไม่ทราบอยู่ว่ามันเป็นแล้วก็อาจจะไม่เคยไปตรวจนะครับหรือบางกรณีก็คือมีกระเปาะเลือดที่เราเรียกว่า aneurysm อยู่ในสมองอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับแล้วพอมันแตกเนี่ยก็จะมีอาการปวดหัวฉับพลันแล้วก็หมดสติไปเลยโดยเฉพาะถ้ามันแตกขนาดใหญ่นะฮะ อันนี้เนี่ยโดยทั่วไปนะครับมันก็จะมีของมันอยู่แล้วในบางโรคบางคนก็จะมีภาวะนี้อยู่แล้วนะครับถ้ามีเสร็จปุ๊บแล้วมันแตกเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นภาวะอันหนึ่งที่เรียกว่า ADPKD นะครับ Adult Polycystic Kidney Disorder หรือ Disease นะครับพวกนี้เนี่ยจะมีซีสต์อยู่ที่ไตเยอะๆนะครับซีสต์ที่ตับซีสต์ที่ตับอ่อนบางคนก็จะมีกระเปาะที่ลำไส้ใหญ่นะครับหรือเรียกว่า chronic diverticulum นะครับบางทีเราก็เรียก chronic diverticulosis จะมีลิ้นหัวใจบางลิ้นที่มันมีปัญหาได้เช่น mitral valve มันรั่วนะครับแล้วก็ในคนบางคนจะมี aneurysm อยู่ในเส้นเลือดที่สมองอยู่แล้วด้วยคนเหล่านี้เนี่ยถ้าไตมันเสียไปบางทีก็จะมีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงดังนั้นโอกาสที่จะเป็นเส้นเลือดสมองมันแตกไปในเวลาที่ความดันมันขึ้นก็เป็นไปได้ แล้วนี่แหละครับที่ผมบอกไว้บ่อยๆว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวเนี่ยให้เรารีบคุมให้ได้นะครับถ้าเราไปรอจนเกิดอาการขึ้นมาบางทีก็ไม่ทันด้วยนะฮะบางทีมันก็ไม่มีอาการเตือนมาก่อนว่าจะเป็นแล้วนะฮะเช่นความดันโลหิตสูงเนี่ยมันมักจะไม่มีอาการเตือนใดๆทั้งสิ้นนะไปวัดแล้วก็เจอสูงเอ๊ะเราก็รู้สึกปกติดีนี่นะขอหมอไปลองปรับไลฟ์สไตล์หน่อยได้ไหมไปออกกำลังกายไปลดอาหารที่มันมีปัญหาแล้วก็อาจจะมาวัดซ้ำอีกทีหนึ่งว่ามันดีขึ้นหรือยังนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ก่อนที่มันจะลดลงมาเนี่ยแหละมันจะเกิดเรื่องได้เช่นสมมุติว่ามันสูงแบบ180แล้วคุณไม่อยากจะกินยาเนี่ยคุณทำยังไงให้มันลงมาเหลือแบบ110-70ได้อะใช้เวลานานแค่ไหนคุณใช้เวลาแบบเป็นนาทีเป็นวันหรือเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีนะครับในระหว่างที่มันยังสูงอยู่ตลอดเวลานั้นน่ะก็จะเกิดเรื่องได้เช่นสมมุติว่าคุณมี aneurysm อยู่ในสมองเนี่ยขณะที่คุณความดันขึ้นมันก็จะแตกได้เลยแตกตอนไหนก็ไม่มีใครบอกได้ด้วยครับมันอาจจะไม่มีอาการเตือน แต่บางคนก็อาจจะมีอาการเตือนที่เราเรียกว่า sentinel headache ซึ่งกรณีเนี้ยผมเคยเล่าไปให้ฟังแล้วนะครับเออเพราะว่ามันเคยมี Fitness Influencer คนหนึ่งที่เสียชีวิตไปเพราะ aneurysm เหมือนกันนะคุณชื่อโจอะ Fitness ชื่อโจคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปที่เป็นโรคRipple Muscle Disease นะครับเป็นกล้ามเนื้อที่มันเต้นๆอยู่เวลาที่เราออกกำลังกายนะคนนั้นก็เสียชีวิตเพราะนี่เหมือนกัน มันอาจจะมี Sentinel Headache หมายความว่าเคยมีอาการปวดหัวเตือนมาก่อนแล้วแต่ไม่ได้คิดอะไรมากนะคนส่วนใหญ่ก็ไม่คิดอะไรมากหรอกครับปวดหัวก็กินยาแก้ปวดไปแล้วก็นอนพักเดี๋ยวมันก็หายนะครับแต่หารู้ไหมว่านั่นคืออาการเตือนแล้วว่าครั้งต่อไปถ้ามันแตกเนี่ยตายเลยนะครับก็เป็นแบบนั้นซึ่งผมก็เคย
เล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วนะครับว่า Sentinel Headache คืออะไรนะฮะก็สวัสดีคุณพริมคุณจุ๋มนะครับที่ส่งของมาด้วยนะครับอืมขึ้นเครื่องลงซี่อยู่ไงก็อยู่ที่บ้านนี่แหละครับก็อยู่กับแฟนที่บ้านเนี่ยก็สบายๆ ใครเป็นอะไรเขาก็โยงโควิดหมดเลยโยงวัคซีนหมดเลยก็อย่างงี้นะครับคือคนเราถ้าทุกคนรู้ไหมว่าทำไมคนต่อต้านวัคซีนเนี่ยเวลามีอะไรเขาถึงจะต้องมาบอกว่าเป็นจากวัคซีนโควิดแล้วเขาถึงจะโยนให้บริษัทยาต่างๆหรือผลประโยชน์ของอเมริการู้ไหมว่าทำไม หลายคนไม่รู้นะครับแล้วก็เวลาที่มาคอมเมนต์ในคลิปของผมเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าอ๋อก็เขาเป็นพวกเดียวกันขนาดบอกว่าเฮ้ยนี่ถ้าเป็นวิจัยของญี่ปุ่นที่ออกมาแล้วมันไม่ดีโดนถอดถอนออกก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกับอเมริกาหรือเปล่ามีผลประโยชน์อะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่าแต่คนพวกนี้นะผมบอกว่าเป็นพวก NGO เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาไม่เคยไปอ่านเลยเขาไม่แม้แต่จะดูในคลิปของผมว่าวิเคราะห์อะไรแสดงว่าชีวิตจริงของเขาเนี่ยต้องเป็นคนที่ด่วนตัดสินใจคนไปเรียบร้อยแล้วแล้วพวกเนี้ยเป็นพวกที่ NGO มากๆเพราะว่าโดนหลอกง่ายมากๆถ้าผมจะทำผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วผมต้องการหากำไรนะผมจะไม่หากำไรกับไอ้คนพวกเนี้ยเพราะว่ามันเป็นคนที่แค่ผมพูดให้เขาตกใจนิดหนึ่งเขาซื้อผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เป็นแบบนี้นะแล้วเหตุผลจริงๆที่Guru Influencer หรือหมอบางคนที่ออกมาต่อต้านวัคซีนเนี่ยเขาต้องรีบออกมาโวยวายแล้วก็ออกมาเคลมว่าไอ้เคสที่เสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเพราะวัคซีนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขามีผลประโยชน์แอบแฝงเยอะบางทีก็ไม่ได้แอบแฝงหรอกผลประโยชน์ให้เห็นชัดๆเลยแต่ว่าคนที่เป็นกลุ่ม NGO เนี่ยเขาเห็นคนพวกนี้เขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีผลประโยชน์อะไรซ่อนอยู่ข้างหลังนะครับเพราะว่าเขามองข้ามไปเลยเนื่องจากว่าศรัทธาในคนบุคคลเหล่านี้มากโอ้เขาได้รางวัลนั่นเห็นไหมกี่เปอร์เซ็นต์ได้ตรงโน้นตรงนี้ไม่มีคนที่ได้รางวัลแบบนี้เป็นระดับใหญ่ๆหรอกนะฮะลองไปดูสิครับผลประโยชน์อะไรที่มีบ้างแน่นอนเจ้าตัวเขาบอกว่าผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะมีเยอะแยะเลยคืออะไรข้อแรกนะ มีผลประโยชน์จากสื่อครับ เพราะว่าเขารู้จักกับสื่อบางสื่อได้ แล้วก็ไปพูดให้คนในสื่อนั้นรู้เรื่อยๆฟังเรื่อยๆคนเราฟังเรื่อยๆมันก็จะเชื่อไปตามนั้นนะได้ผลประโยชน์หนึ่งมีแสงแล้วนะมีแสงจากสื่อนะอันที่2โปรกัญชากัญชงขายแล้วกัญชากัญชงเนี่ยข้อมูลในทางการแพทย์นะฮะที่ใช้ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างอย่างแรกก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการอ่าช่วยเรื่องของความอยากอาหารในคนที่มีโรคบางอย่างนะครับ ช่วยเรื่องของโรคลมชักในบางคนที่ใช้ยากันชักทุกตัวมาแล้วมันไม่ได้ผล โดยใช้เสริมเข้าไปกับยากันชักไม่ได้ใช้ยาต้องไม่ใช่แบบหยุดยากันชักแล้วมากินกัญชานะอันนั้นไม่ได้นะอันนั้นก็จะชักเหมือนเดิมนั่นแหละอันนี้คือต้องเสริมเข้าไปกับยากันชักทั้งทุกตัวด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยถอดยากันชักให้กินแต่กัญชามีหลายคนก็บอกว่านี่ไงกัญชามันช่วยโรคชักลมชักในเด็กนะครับคือแล้วก็ผมถามว่าแล้วเขาช่วยยังไงก็เอากัญชาให้กินแล้วมันก็หายมั่วแล้วอันนี้แสดงว่า ไม่รู้เรื่องเป็นพวกกลุ่มไร้สติปัญญาของแท้เนี่ยนะครับก็ขายกัญชาใช่ไหมสมุนไพรอาต้องไปดูซิว่าเขาร่วมกับอะไรร่วมกับใครที่ขายสมุนไพรนะถูกไหมครับขาย CDS Chlorine Dioxide ซึ่งเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็เอามาบรรจุขวดบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นยารักษาได้ทุกโรคล้างพิษวัคซีนล้างพิษต่างๆได้นี่ก็เขาก็ขายแบบนี้เหมือนกันบางคนก็ขายคอร์สล้างพิษที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ขายสัมมนาเพื่อที่จะให้คนมาฟังทำไมมันได้อะไรหลายอย่างมากข้อแรกอะได้แสงได้เสียงได้สีในตัวเองได้ตังค์จากการที่คนมาสมัครขายสัมมนาได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับทำให้เขาขายของอย่างอื่นต่อได้ในสัมมนาก็ไม่รู้อาจจะมีขายข้างหน้านะมีสมุนไพรรางจืดนะเราทำเป็นรางจืดของเราพิเศษนะราคาต่ำกว่าท้องตลาดก็ต้องไปซื้อได้นะครับ ก็นี่แหละครับมันเป็นผลประโยชน์ที่เห็นชัดเจนนะครับแล้วก็งานวิจัยต่างๆทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันทำออกมาแล้วไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เขามีผลประโยชน์แอบแฝงมีอะไรหรือเปล่าแต่คุณต้องอ่านงานวิจัยให้เป็นสิครับสมมุติว่ามันมีผลประโยชน์แอบแฝงจริงๆใช่ไหมแล้วคุณเข้าไปอ่านถ้าเกิดว่างานวิจัยมันไม่ดีมันก็ใช้ไม่ได้อะครับถูกไหม แต่งานวิจัยที่คนต่อต้านวัคซีนเขาอ้างทุกคนนะผมไปอ่านมาทุกงานที่มี drama ผมก็เอามาอ่านให้พวกคุณฟังนี่แหละอยู่ในคลิปผมด้วยทุกอันเลยใช่ไหมครับอ่านให้ฟังผมชี้เลยว่าตรงไหนที่มันมีปัญหาคุณฟังเองคุณก็รู้ใช่ไหมแล้วผมก็ชี้ให้ชัดๆตรงนี้มีปัญหาตรงนั้นมีปัญหามันสรุปแบบนี้มันโอเวอร์เกินจริงขี้โม้สรุปไม่ได้นะแต่คนต่อต้านวัคซีนเขาก็เชื่อไปตามนั้นอ้าวสรุปว่าอ่านงานวิจัยเป็นหรือเปล่าเนี่ยถ้าอ่านเป็นก็คงไม่สรุปแบบนั้นแล้วที่สำคัญมีวิธีคดโกงอย่างหนึ่งของคนต่อต้านวัคซีนโดยเฉพาะหมอนะที่เขาโกงกันเขาโกงยังไงเขาก็เอาวิจัยเนี่ยมาแปะให้คุณเห็นแล้วก็
อาจจะอ่านเฉพาะหัวข้อเขาไม่กล้าแบบผมเนี่ยที่จะเอางานวิจัยทั้งงานมาอ่านให้คุณฟังทั้งงานแล้ววิเคราะห์ให้ดูเป็นประเด็นๆทำไมรู้ไหมเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าอ่านเป็นประเด็นแบบนั้นน่ะทุกคนจะจับได้ว่าเฮ้ยงานวิจัยมันใช้ไม่ได้นี่หว่าเขาเลยไม่ได้เดี๋ยวเสียผลประโยชน์ก็เลยต้องอ่านเฉพาะหัวข้ออย่างเดียวเลยนั่นแหละนะครับนี่แหละคือปัญหาของคนต่อต้านวัคซีนผมแล้วอ่านแล้วโอ๊ยเราก็รู้สึกเสียดายเนาะเสียดายความสามารถของคนพวกนี้มันไปเสียผิดทางหมดเลยนะครับ นั่นแหละดังนั้นก็เวลาที่มีคนเคลมเรื่องอะไรเกิดจากวัคซีนทุกอย่างผมก็เลยรู้สึกว่าน่าสมเพชนะคนเรามันเป็นอย่างงี้ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องรีบไปนิดหนึ่งเพราะว่าคงต้องไปขึ้นเครื่องบินจะไปดูเสือที่บอสตันกับคุณไหมนะครับคุณไหมเขาจะเอาเสือมาเดินเล่นในเมืองถ้าใครไม่เคยเห็นเสือเดินเล่นในเมืองก็ลองไปบอสตันดูก็ได้นะครับที่นั่นนอกเหนือจากถ้านอกเหนือจากพวกอะไรอะดูไบแล้วเนี่ยก็มีที่บอสตันอีกที่หนึ่งที่มีเสือมาเดินเล่นคนที่ดูไบเนี่ยเวลาที่เขารวยมากๆไม่มีอะไรทำเขาก็เลี้ยงเสือใช่ไหมเราคงจะเห็นตาม Instagram หรือทาง Social Media ต่างๆว่าเขาเอาเสือมาเป็นสัตว์เลี้ยงเอาบางคนเอาเสือดาวเสือชีตาเสืออะไรด้วยนะครับมาเลี้ยงเสือขาวเนี่ยมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านแทนที่จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับก็คาดว่าเฮ้ยคงจะมีแต่ UAE นี่แหละ ใช่ไหมฮะ UAE ดูไบนะแต่หารู้ไหมว่าที่อเมริกาก็มีบอสตันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาก็จะมีอยู่คนคนหนึ่งที่เขาเลี้ยงเสือไว้เป็นอ่าสิ่งที่เอามาเดินเล่นด้วยกันได้นะครับก็คุณไหมนี่แหละนะลองมาดูแล้วกันอืมทุกคนก็เข้ามาเดี๋ยวตอนนี้มีอะไรถามก็ถามมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหายตัวอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยวค่อยสมัครสมาชิกสมัครตอนไหนก็ได้ครับเอาเงินไปเติม OnlyFans หมดแล้วอ้อ OnlyFans ของใครครับ น่าสงสัยจริงๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีคนทำ OnlyFans เยอะแยะนะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอาชีพการงานของเขาเนาะเขาทำเพื่อเขาจะหาเงินมาใช้อะถ้าคนเราไม่ต้องหาเงินไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่านะสมมุติว่าคุณเป็นมหาเศรษฐีแบบมีเงินสักหมื่นล้านอย่างเงี้ยคุณยังจะทำ OnlyFans อยู่หรือเปล่าถ้าคุณทำนี่แปลว่าโอ้โฮคุณรักทั้งจิตใจเลยว่าชอบมาสายเนี้ยอย่างจริงจังอันนั้นน่ะโอเคเห็นด้วยแล้วแต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาทำ OnlyFans แล้วได้เงินเยอะอย่างเงี้ยอันนี้ผมเห็นใจเขานะก็มันเป็นอาชีพหนึ่งเขาทำอย่างอื่นมันทำไม่ได้มันก็เลยต้องมาทำอย่างงี้นี่แหละนะครับแล้วบังเอิญเฮ้ยมันก็มีความสุขดีนี่หว่าที่ทำอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยหรือว่าไม่ควรทำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแพ้เกสรข้าวควรป้องกันยังไงมันถ้าเราต้องอยู่กับข้าวมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับมันก็ต้องใช้ยาแก้แพ้เนาะเช่นยาพ่นจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วออกไปข้างนอกเข้ามาในบ้านเราก็ต้องล้างจมูกล้างไซนัสด้วยนะครับ ล้างไซนัสเสร็จแล้วก็พ่นยาแก้แพ้นะครับก็จะดีขึ้นแต่ถ้าไม่ได้แพ้เยอะก็กินยาแก้แพ้เช่น Loratadine Desloratadine พวกนี้ก็ได้นะครับลองไปหาที่ร้านขายยาดูเขาก็จะรักษาได้นะครับแช่ Onsen ไม่ได้ติดเชื้อ HPV นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ HPV มันออกข้างนอกตายแล้วนะครับการบวมจากภาวะหัวใจบีบตัวไม่ดีเริ่มจากอวัยวะส่วนไหนก่อนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากขาก่อนครับ มีจุดเขียวที่บริเวณขาต่อมาก็ปวดที่ขาปวดมากขึ้นอันนี้ต้องไปตรวจแล้วครับตอบไม่ได้ว่าเป็นอะไรอาจจะมีเลือดออกผิดปกติใต้ผิวหนังก็ได้นะครับอืมวันนี้ถ้าคำถามเยอะก็อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรวัคซีน Rabies ถ้าไม่ไปฉีดตามนัดครั้งต่อไปวันต้องรันวันฉีดต่อแบบไหนครับแบบเดิมครับไม่ต้องนับใหม่นะครับนับโดสต่อไปได้เลยครับ ได้ยินข่าวว่าลุงได้รับรางวัลจาก Stanford รางวัลกับสิ่งที่ลุงทำอะมันคนละอย่างกันครับเพราะว่าคุณรู้อะไรไหมว่ามันมีอันหนึ่งเรียกว่า Nobel Paradox คือมีคนหนึ่งที่ได้รางวัลโนเบลอะแล้วก็ไปพูดในงานรับรางวัลโนเบลเรื่องของ Homeopathy ซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่แบบขี้โม้อะไม่จริงนะครับแล้วลุงคนเนี้ยที่ได้รางวัลโนเบลก็เลยเป็นขี้ปากของคนอื่นไปหมดเลยว่าเฮ้ยเก่งขนาดโนเบลเนี่ยยังมาพูดจาไร้สาระบนเวทีโลกได้เลยเว้ยเฮ้ยเงี้ย แสดงว่าคนไหนที่ไม่ได้รางวัลโนเบลก็ยังเป็นอย่างนั้นได้ แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าเราไม่สามารถใช้ credential หรือรางวัลความสำเร็จต่างๆในการการันตีว่าคนคนนั้นจะพูดจริงและพูดถูกต้องเสมอไปครับพระพุทธเจ้าเองคุณเคารพพระพุทธเจ้าไหม
คิดว่าท่านเป็นคนที่แบบฉลาดเก่งมีปัญญาแล้วก็สามารถหาหนทางหลุดพ้นได้น่าจะฉลาดน่าจะแบบสุดยอดน่าจะแบบเจ๋งที่สุดในจักรวาลถูกเปล่าแต่พระพุทธเจ้าพูดมาคำหนึ่งผมรู้สึกว่าใช้ได้กับกรณีนี้คือหลักกาลามสูตรหนึ่งในนั้นก็คืออย่าเชื่อแม้กระทั่งตัวพระพุทธเจ้าเองท่านเป็นคนพูดเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าบันทึกของพระไตรปิฎกที่ถูกสังคายนาต่อๆมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยมันเป็นจริงตรงตามที่พระพุทธเจ้าท่านเคยกล่าวไว้นะก็แปลว่าพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าสิ่งที่เราสอนท่านก็ยังไม่ต้องเชื่อไม่ต้องฟังด้วยให้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วถ้ามันถูกต้องค่อยเชื่อนี่ก็เหมือนกันแปลว่าต่อให้คุณได้รางวัลโนเบลได้รางวัล2%จากสแตนฟอร์ดคุณไม่ต้องเชื่อครับคุณต้องพิสูจน์ให้ได้เสียก่อนแล้วพิสูจน์ยังไงไม่ได้เชื่อด้วยคำพูดครับคนที่บอกว่าเฮ้ยเชื่อนะเชื่อได้พิสูจน์ได้อย่างเงี้ยพิสูจน์ยังไงอะขนาดงานวิจัยที่เอามาอ้างอะยังไม่กล้าอ่านให้ผมฟังเลยถูกเปล่าไม่มีใครกล้าเลยอะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างยกกรณีของรางวัลโนเบลศาสตร์ Homeopathy คนที่พูดอะเป็นนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลที่ได้นะแล้วก็ไปพูดบนเวทีแห่งโลกเขาพิสูจน์ Homeopathy ยังไงตัวเขาเองยังไม่พิสูจน์เลยใช่ไหมถูกเปล่าพิสูจน์ไม่ได้อะใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดพอมาเป็นเรื่องวัคซีนมีวิจัยมีอะไรออกมาก็เอาวิจัยมาอ่านให้ฟังสิจะได้ตกลงพิสูจน์อะไรได้ก็พิสูจน์จากวัคซีนจากวิจัยต่างๆการที่ไปเอามาบอกว่าโอ้มีจอห์นแคมเบลเนี่ยเขาเป็นพยาบาลที่แบบดังของอังกฤษนะเขาสัมภาษณ์สัปเหร่อนะครับหรือคนที่เขาทำงานอาบน้ำยาศพแล้วก็เจอว่ามี White Clot เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ไอ้นี่เอามาเป็นหลักฐานได้เปล่าในทางการแพทย์ในทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปกล่าวบนเวทีโนเบลหรือเวทีนักวิทยาศาสตร์โลกเนี่ยโดนด่าประจำเลยแน่นอนเพราะว่าไอ้นี่คือไร้สาระไม่ถูกต้องมันใช้ไม่ได้มันเป็นหลักฐานที่มีแต่ชาวบ้านเท่านั้นแหละที่เขาไปฟังมาแล้วเชื่อแบบนั้นถ้าเป็นระดับนักวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วดังๆเรียบร้อยแล้วถ้ามาพูดแบบนี้นะโอ้โฮเน่าเละเทะไปหมดชัวร์นะครับหรือใครที่เคยไปฟังมาว่าเฮ้ยมันมีสำนักข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องกรณีโควิดที่เป็นวัคซีนออกมาแล้วมันมีปัญหาเยอะแยะบ่อยมากจังเลยมีสำนักข่าวอันหนึ่งนะครับแล้วลุงแกก็ออกมาสำนักข่าวนี้บ่อยมากก็เลยเชื่อแล้วก็เลยกังวลอ้าวถ้ามันเป็นปัญหาจริงๆใช่เปล่าทุกสำนักข่าวมันต้องพูดดิทำไมมันมีแค่สำนักข่าวเดียวที่พูด สำนักข่าวเนี่ยเขาต้องการข่าวใช่ไหมเขาต้องการให้ประชาชนทุกคนรับรู้ในสิ่งที่ถูกต้องเป็นจริงและวิเคราะห์ได้ทุกๆคนเขาอยากจะวิเคราะห์กันทั้งนั้นแหละนะลองคิดดูสมมุติมีเรื่องทองแม่ตั๊กอย่างเงี้ยมันพูดสำนักข่าวเดียวหรือเปล่ามีแค่1สำนักข่าวที่พูดเปล่าหรือมีช่องเดียวที่พูดไหมไม่มีพูดกันเต็มไปหมดเลยถูกเปล่าครับทุกสำนักข่าวคุณเปิดไปตรงไหนก็เจอเรื่องเนี้ยถูกไหมครับหรือไฟไหม้รถบัสของน้องๆทั้งหลายแหละมีแค่1สำนักข่าวที่พูดไหม ไม่มีทุกคนพูดกันหมดเลยเพราะว่าอะไรอะเพราะมันเป็นเรื่องจริงไงครับเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนเจอมาแล้วถูกไหมแต่พอเป็นเรื่องต่อต้านวัคซีนโควิดนะทำไมมันมีแค่สำนักข่าวอันนี้อันเดียวล่ะอันนี้อันเดียวเลยด้วยอันอื่นมีแต่น้อยมากแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเท่าไรด้วยซ้ำไปนะครับถ้ารายการถ้ามันดังจริงคิดว่าเรื่องเนี้ยถึงทุกคนต้องพูดเหมือนไหม หรืออย่างน้อยๆคุณสรยุทธก็อาจจะต้องเอาเรื่องนี้มาพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งทำไมพูดรอบเดียวแล้วหายไปเลยหลังจากนั้นไม่มีอีกเลยก็เพราะมันไม่จริงไงครับง่ายๆเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่าลำบากยากเย็นอะไรนะครับผมต้องไปสนามบินใช่ครับอยากเลิกยานอนหลับเคยทำคลิปไปแล้วครับว่าต้องเลิกยังไงไปฟังในคลิปพวกนั้นดูนะครับขอบคุณค่าขนมโรซี่นะครับคุณพอลนะครับเราเอาลูกโป่งให้คุณพอลเป็นสิ่งตอบแทนแล้วกันนะครับ วัคซีนภูมิแพ้ที่ตรวจทั้ง Skin และ Skin Test ตรวจเลือดสามารถรักษาป้องกันได้จริงจริงครับมันก็ไม่เชิงเรียกว่าเป็นวัคซีนภูมิแพ้หรอกครับมันเป็น Immunotherapy ชนิดหนึ่งนั่นแหละมันสามารถทำได้แต่ว่ามันใช้เวลานานบางทีต้องใช้เวลา2ปีเป็นอย่างน้อยนะครับโรซี่กลัวเสือไหมมันไม่กลัวมันน่าจะเห่าอยู่นะครับวิตามินรวมหลังอาหารทันทีหรือตอนท้องว่างดีกว่ากันถ้าในนั้นมีวิตามินที่มันละลายในไขมันเช่น A, D, E, K ก็ควรจะต้องกินพร้อมอาหารนะครับเพราะว่ามันต้องดูดซึมด้วยน้ำดีถ้าคุณไม่มีน้ำดีมันก็ไม่ออกมาแล้วน้ำดีมันก็จะออกมาพร้อมกับอาหารที่คุณกินเข้าไปนั่นแหละ ตอนนี้ CDS กับ Borax ระบาดหนักอ้างว่าล้างพิษได้เอามาดื่มได้นะครับถ้าใครเจอเรื่องของ CDS ว่าขายที่ไหนนะครับขายที่ไหนใครเป็นคนขายรายงานอยไปเลยครับหรือมิฉะนั้นเอามาบอกในช่องของผมก็ได้นะครับแล้วผมก็จะเป็นคนรายงานอยเองนะครับ
อาแล้วผมก็จะฝากทางผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักนะครับที่เป็นคนที่ทำงานที่อยเนี่ยจัดการเลยโดยตรงนะครับอย่างน้อยๆถ้าฝากมาทางผมเนี่ยผมมีช่องทางที่เร็วผิดปกติกว่าคนอื่นเขานะครับคืออย่างน้อยเนาะผมก็จะรายงานตรงๆทางแต่ผมก็จะเล่นผ่านทางผู้ใหญ่นี้ด้วยเพราะว่าเฮ้ยบอกคุณลุงไม่ใช่ลุงแว่นคนนั้นนะนี่ลุงอีกคนหนึ่งนะคนนี้เขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในที่น่าเคารพนับถือนะครับ แต่แน่นอนว่าเขาก็มีข้อจำกัดในการทำงานเหมือนกัน ถ้าสมมุติมีหลักฐานชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของ CDS ซึ่งอยออกมาบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นสารอันตราย เคยออกข่าวช่อง8ไปแล้วด้วยว่าไอ้เนี่ยมันมีคนกินแล้วตายขึ้นมาในคนไทยนะครับอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายชัดเจนชัดเจนมากจับได้เลยนะครับถ้าเป็นเรื่องนี้สามารถรายงานมาทางช่องผมได้นะครับแล้วก็แนะนำให้ทุกคนเข้าไปรายงานในรายงานเข้าไปเยอะๆเลยนะครับเจอที่ไหนรายงานที่นั่นนะฮะ มันจะได้มีการจัดการให้ชัดเจนนะฮะไม่ว่าช่องทางไหนนะฮะทาง TikTok ทาง LINE Open Chat หรือที่ไหนก็ได้นะครับรายงานเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ฝากมาที่ช่องผมด้วยผมจะได้เป็นคนรายงานเองด้วยตัวเองนะเจอตรงไหนจัดการตรงนั้นเราจะได้กำจัดสิ่งที่มันทำอันตรายกับพี่น้องประชาชนชาวไทยออกไปให้หมดนะครับและแน่นอนถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เขาเชื่อเรื่องนี้มากๆแล้วเขาไม่ฟังคุณเลยเนี่ยนะครับบอกเลยครับว่าถ้าป่วยขึ้นมาให้เขาไปหาเจ้าลัทธิ CDS แล้วก็รักษากันเอาเองอย่าได้ให้คนพวกเนี้ยมาใช้บริการทางการแพทย์คือมันแบบคือนอกเหนือจะเป็นพวกที่มัน เรียกว่าไม่มีสติปัญญาแล้วอะมันยังมาด่าหมอด่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหมอจะได้เงินจะได้ที่หมอมาต่อต้าน CDS เพราะหมอไม่กลัวไม่ได้ผลประโยชน์ใช่ไหมกลัวไม่มีคนไข้ใช่ไหมเราไม่ได้กลัวเลยครับเรากลัวมีคนไข้เยอะเกินไปจากการที่คุณไปใช้ CDS นี่แหละคุณใช้เยอะเกินไปแล้วมาเจอเราโอ้โฮผมสงสารพวกน้องๆที่เขาอยู่ตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนาะงานเขาก็หนักอยู่แล้วยังต้องมารับมือคนพวกนี้อีกอะมันเสียเวลาเขาอะเนาะแทนที่จะเอาเวลาไปดูแลคนไข้ปกติของเขาต้องมาเจอกับอ้าว ใช้ CDS มาแล้วมันมีปัญหาอย่างเงี้ยหรือไปเชื่อ CDS มาจนกระทั่งโรคเก่ามันไม่ได้รับการรักษามานานๆมันกำเริบอย่างเงี้ยเขาก็ยากกว่าเดิมบางทีรักษาไม่หายเพราะว่าโรคมันเป็นไปเยอะแล้วเนื่องจากไม่ได้มาตรวจตั้งแต่แรกไปมัวแต่กิน CDS ไงแล้วพอมันเป็นเยอะๆมารักษาพอรักษาไม่หายก็โทษหมอเสียอีกบอกว่าหมอรักษาไม่ดีอะไรเงี้ยก็กลับไปหาคนที่เขาให้ CDS คุณสิให้เขารักษาให้จบเรื่องนะมานั่งเปลืองอะไรทำไมนะครับถูกไหมขอบคุณคุณอัญชุรีนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้นี่ลูกโป่งเช่นกันนะครับ ลูกเสือโคร่งตะไบเล็บเรานิดหนึ่งนี่แหละทำไมเล่นกล้ามอยู่แล้วหลงทางกลับบ้านไม่ถูกอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะงงกินแหลกแค่3วันท้องมันป่องซิกซ์แพ็กหายเอาก็กินเยอะเกินไปนะครับไม่ได้แปลกใจอะไรถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรากินมากกว่าที่เราใช้ออกไปมันก็อ้วนได้ธรรมดานะครับทีแรกคิดว่าสมองเสื่อมเพราะเสพกัญชามานานอ่าไม่ได้เสื่อมหรอกครับแต่โลภนะครับคนเราเนี่ยเวลาโลภเนี่ยมันไม่ได้โลภแค่เงินอย่างเดียวมันโลภชื่อเสียงด้วย นะบางคนเงินมีแล้วมีอยู่รอดแล้วไปเที่ยวต่างประเทศไปไหนก็สบายแล้วเรามีชื่อเสียงดีกว่าเราอยากได้ชื่อเสียงบางคนโลภชื่อเสียงไม่ได้โลภเรื่องของเงินก็ได้ดังนั้นคนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่แตกต่างจากคนทั่วไปก็คือเอออาจจะไม่ได้ขายแต่อาจจะแนะนำเช่นไม่ได้ขายกัญชาไม่ได้ขายกัญชงแต่แนะนำให้ใช้เช่นสมมุติว่ามีคนไข้สมองเสื่อมเข้ามาคนหนึ่งเราอยากจะเฮ้ยคุณลองใช้กัญชงไหม เพราะว่าเนี่ยมันมีคนเขาวิจัยมาแล้วนะว่าสารตัวนี้มันอาจจะมีผลเกี่ยวข้องกับความทรงจำได้ถ้าคุณใช้นิดหนึ่งนะลองดูก็ดีเหมือนกันนะเออมันปลอดภัยไม่ต้องไปไม่มีอันตรายอย่างที่คนอื่นเขาคิดหรอกคนอื่นเขาด้อยค่าไปเท่านั้นแหละคุณลองดูก็ได้ถ้ามันไม่ได้ผลแล้วค่อยว่ากันนะแต่ทำอย่างเงี้ยมันผิดจรรยาบรรณแพทย์นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไม่มีหลักฐานว่ามันได้ผลครับถ้าคุณจะทดลองแบบเนี้ยคุณต้องบอกคนไข้ว่าคุณกำลังทดลองคนไข้อยู่นะครับและนี่แหละครับ ที่สามารถพูดได้เต็มๆเลยว่าคนไข้คือหนูทดลองของจริงนะครับเป็นไงมันย้อนแย้งกันไหมรู้สึกไหมว่าคนไข้คนที่ต่อต้านวัคซีนโควิดเนี่ยเขาจะชอบบอกว่าเนี่ยคนเราคือหนูทดลองเขายังทดลองมาไม่นานเลยเขามาทดลองในตัวคุณแล้วเปล่าเขาทดลองในหนูมาก่อนเขาทดลองในคนที่เป็นระยะแรกๆมาก่อนแล้วก็มาทดลองในคนของจริงมีทดลองเป็นขั้นๆถูกต้องตามหลักเกณฑ์ทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ถูกเปล่า คุณจะไปบอกเขาไม่ได้นะว่าคนคือหนูทดลองในกรณีของวัคซีน mRNA โควิดแต่พอเป็นกัญชาแล้วไม่สนใจเลยโอ้เชื่อคนนี้จังเลยเราทดลองได้เลยหมอเชิญเลยเดี๋ยวกินให้เนี่ยคุณกลายเป็น
หนูทดลองแบบสมัครใจไปเลยอ้าวเฮ้ยอย่างงี้คืออะไรเนาะประหลาดเหลือเกินเออเชื่ออย่างงี้ด้วยครับไม่น่าเชื่อนะคนเราเนี่ยก็เลือกเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเชื่อครับไม่ได้มีหลักเหตุผลอะไรหรอกนะครับ คุณยูริเปลี่ยนรูปแล้วนะครับก็โอ้ไม่ใช่คนรัสเซียจริงๆด้วยนะครับไม่ใช่ผู้ชายหัวโล้นเหมือนในรัสเซียเออ PCOS ทำให้เกิดการอักเสบไหมมีคนพูดมีได้ครับแต่เราทำอะไรกับการอักเสบจาก PCOS ก็คือต้องไปรักษา PCOS ครับผมเคยทำคลิปเรื่อง PCOS ไปแล้วนะว่ารักษายังไงได้บ้างก็ลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับขอบคุณคุณชมพู่นะครับที่ให้ Heart Puff มานะฮะฝีดาดลิงน่ากังวลไหมครับก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีเพศสัมพันธ์กับคนหลากหลายนะไม่ใช่เป็นชายรักชายแล้วไปมีเพศสัมพันธ์ไปทั่วไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนเหล่านั้นก็น่ากลัวครับมันติดได้นะรถบัสไฟไหม้ยังมาออกที่เบลเยียมโอ้มันออกทั่วโลกเลยครับบอสตันเมืองคนรวยนะครับใช่ครับในคุณใหม่นี่รวยความรู้นะครับไม่ใช่รู้เยอะอย่างเดียวนะรู้เยอะเรื่องเสือด้วยนะมีเสือเลี้ยงด้วยนะครับกินน้ำอัดลมประมาณเท่าไรถึงมีผลกระโดกกระดูกพรุนผมต้องว่าวันละถัง2ถังอะครับถังใหญ่ๆด้วยนะครับถังเล็กๆไม่ค่อยมีผลเท่าไรขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะครับ ถ้าฟังเสียงปอดโล่งแล้วจำเป็นต้องเอกซเรย์ปอดไหมจำเป็นครับเพราะว่าบางอย่างมันไม่สามารถฟังเสียงได้ครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับความสงสัยเหมือนกันนะบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องเอกซเรย์ปอดครับตรวจไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาOnlyFans อย่างน้อยก็ต้องมีรูปประซับไม่ใช่ใครทำก็เกิดถูกต้องครับถ้าน่าเกลียดทำก็ไม่มีใครดูเหมือนกันนะครับนอกจากการเล่นฟิตเนสเล่นกีฬาอะไรอีกไหมครับไม่มีครับผมไม่ชอบกีฬาอย่างอื่นฟุตบอลเนี่ยไม่ชอบเตะเลยคนอื่นชอบเตะบอลบาสนี่ก็ไม่เล่นนะคืออะไรที่ต้องเล่นกับคนอื่นอะไม่เล่น อยากเล่นถ้าเล่นก็เล่นกับตัวเองเช่นว่ายน้ำวิ่งอย่างเงี้ยเวตอะไรพวกเนี้ยถ้าเล่นคนเดียวเล่นโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเนี่ยอันนั้นชอบมากนะครับนอนตะแคงแน่นจมูกฝั่งที่โดนทับนี่ก็ปกติครับไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดเรารำคาญเราก็ไปตรวจแล้วกันนะครับเพราะว่ามันปกติจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าเกิดคนไหนที่มีทางเดินในจมูกมันแคบกว่าธรรมดามันก็จะมีโอกาสจมูกตันได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับอืม เป็นลิ้นหัวใจรั่วมีทานยาประจำตัว Carvedilol ทุกวันแล้วทานนานแค่ไหนถึงควรไปตรวจค่าไตยาตัวนี้ไม่มีผลกับไตครับถ้าเกิดว่าจะตรวจค่าไตก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอเขาอยากจะตรวจหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับใช้ CPAP มา5เดือนแล้วเอ่อตอนนี้ดีมากๆดีสดชื่นขึ้นก็ใช้ต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่าใช้แล้วมันดีก็ดีใจด้วยนะครับแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ พนักงานให้คำอธิบายดีมากพนักงานคนไหนบอกมาเดี๋ยวผมจะไปชมเขานะครับเพราะว่าคนไหนทำดีเราต้องชมคนไหนที่ทำไม่ดีเราก็ต้องแก้ไขนะครับตรงไปตรงมาแบบนั้นเลยเดินทางวันนี้เลยครับในความคิดผมคิดว่าคน80ควรฟอกไตไหมครับก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงความฟิตนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ฟิตแข็งแรงอยู่แต่เดิมแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่ได้เป็นคนติดเตียงโรคไม่ได้เยอะอะไรเนี่ยก็ดีฟอกไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผอมกะหร่องน้ำหนักลดเป็นมะเร็งด้วยเบาหวานอะไรเต็มไปหมดนะครับวันๆนี่คือสมองจำอะไรไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยจำคนจำลูกหลานไม่ได้แล้วไอ้อย่างเงี้ยคือไม่ต้องล้างไตผมว่าปล่อยเขาไปดีกว่านะปล่อยไปตามธรรมชาติยถากรรมดีกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปก็ให้เขาไปตามธรรมดาดีกว่านะครับดังนั้นขึ้นอยู่กับเหตุผลที่เราจะล้างไตนะครับว่าเขาเป็นคนยังไงเขามีโรคอะไรอยู่ในตอนนี้บ้างนะครับ มะเร็งปอดระยะสุดท้ายก่อนเสียชีวิตจะเป็นยังไง ส่วนมากมักจะเหนื่อยครับแต่เราก็มียาอยู่แล้วนะครับอืมวิตามินรวมอันนี้ตอบไปแล้วนะครับ ใครที่ถามแล้วเนี่ยอย่าถามซ้ำนะครับเพราะว่าเราจะเริ่มไม่ตอบนะครับเอ่อเด็กติดกัญชามีวิธีพูดให้เขาเลิกพูดแบบไหนดีเอ่ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เด็กติดกัญชาเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผิดมันก็เป็นเหตุผลที่
กัญชาเสรีเนี่ยมันไม่ควรมีตั้งแต่แรกอะถ้ามันจะมีมันควรจะต้องมีมาตรการแบบให้เรียบร้อยอะในการจัดการกับเรื่องพวกเนี้ยนะครับถ้าเกิดมาถึงจนกระทั่งแบบเด็กติดกัญชาไปแล้วอะอันนี้คือต้องเรียกตำรวจมาจับแล้วครับนะอืมเราไม่มีวิธีพูดอะไรหรอกครับที่จะทำให้เด็กพวกนี้เขาเลิกดูดกัญชาไม่มีเลยนะครับ เพราะเขาก็จะเถียงอย่างที่คุณได้ฟังมาแล้วแหละครับว่าเฮ้ยมันถูกกฎหมายแล้วนี่เราก็ใช้ได้แต่กฎหมายข้อไหนอะเด็กเขาบอกหรือเปล่าแล้วก็เป็นในกฎหมายเขาบอกไหมว่าห้ามเด็กใช้ห้ามเด็กซื้อแล้วถ้าเกิดว่าไปซื้อไปใช้ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็ถือว่ามีปัญหาได้นะครับทานเนื้อแล้วแน่นท้องทานยาช่วยย่อยได้หรือเปล่าคุณเลือกแบบไหนดีก็ได้ครับยาช่วยย่อยก็ต้องเป็นยาที่มันมีเอนไซม์ของตับอ่อนนะครับไม่ใช่ยาช่วยย่อยทั่วๆไปนะครับไม่งั้นมันก็ไม่รู้จะย่อยเนื้อได้ยังไงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ตื่นหรือนอนประมาณกี่โมงก็ตื่นสักประมาณ8โมงกว่านอนก็ประมาณ1:00 2:00ครับเพราะจริงๆผมเป็นคนชอบช่วงเวลากลางคืนที่มันมืดๆมากมันมีสมาธิดีก็เลยชอบอยู่ในช่วงนี้แต่ถ้าสมัยที่ยังทำงานอยู่เนี่ยก็มักจะนอนเร็วประมาณทุ่ม2ทุ่มก็หลับแล้วหรืออย่างดีก็3-4ทุ่มไม่เกินนี้นะครับแล้วก็จะตื่นเช้าประมาณ4:00กว่ายินดีต้อนรับคุณพงษ์โพเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับเราก็ให้นี่แสงของข้าพเจ้าไปนะครับลูกช้างก็ขอบคุณที่สนับสนุนมานะครับวิตามินดีตรวจได้93ตอนนี้หยุดทานแล้วจะลดลงให้ค่าปกติต้องใช้เวลานานมากไหมครับแล้วแต่คนเลยครับมันไม่เหมือนกันงั้นตอบไม่ได้นะครับแต่นั่นแปลว่าคุณไม่ต้องไปใช้เลยวิตามินดีแทบจะน่าจะตลอดชีวิตเลยอะที่คุณไม่ต้องใช้มันอีกนะครับ เรื่อง CDS ถ้าเขาไม่ได้ขายแต่แนะนำวิธีชงเอาผิดอะไรได้บ้างอันนั้นเอาผิดไม่ได้แต่คุณจะลองสังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเขาจะแนะนำวิธีชงนะก็จะมีคนถามว่าขายหรือเปล่าหรือหาซื้อได้ที่ไหนมันก็จะมีคนมาตอบข้างล่างครับเดี๋ยวทักเดี๋ยวทักส่วนตัวไปเดี๋ยวทัก DM ไปไอ้คนนี้แหละครับเอาผิดได้เอาผิดได้คนนี้นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยสามารถที่จะอ่าสามารถที่จะเอาผิดได้เช่นกันนะครับเพราะว่า CDS เนี่ยเขาไม่ได้บอกวิธีชงเฉยๆหรอกเขาจะต้องบอกว่ามันมีประโยชน์ยังไงแล้วเราไปดูในทั้งหมดเขาจะไม่ได้มีวิดีโอเดียวที่บอกว่าวิธีชงเขาจะต้องมีวิดีโออื่นบอกว่า CDS มันมีประโยชน์ยังไงซึ่งมันเป็นเรื่องโกหกถ้ามันเป็นเรื่องโกหกแปลว่าเขาเอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งมันเอาผิดได้ครับนะ ยิ่งถ้าเป็นข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งมีผลต่อสุขภาพนั่นยิ่งเอาผิดได้มากกว่าเดิมอีกนะครับแต่จะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องที่ต่อต้านวัคซีนตรงๆไอ้เรื่องเนี้ยมันยังมีปัญหาทางด้านการเมืองอะไรกันเยอะแยะอยู่นะครับเพราะว่าคนที่เขาเป็นฝ่ายต่อต้านวัคซีนเนี่ยมีพลังมี power เยอะมากในด้านการเมืองดังนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยไม่จบง่ายๆนะครับอย่างไรก็ตามที่อเมริกาเนี่ยเนื่องจากมันเป็น free speech คุณจะต่อต้านวัคซีนหรือคุณจะเข้าข้างวัคซีนหรือคุณจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะไปบอกให้เขาไม่พูดหรือว่าไปจับหรือว่าเขาทำผิดอะไรได้ถึงแม้ว่าเขาจะพูดเรื่องไม่จริงพูดเรื่องโกหกพูดเรื่องโกหกชัดๆเลยเช่นแบบโอ๊ย Kamala Harris ไปฆ่าคนอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องโกหกนะเขาพูดได้นะไม่โดนจับด้วยหรือเอารูป Harris ขึ้นมาแล้วก็ด่าก็ไม่โดนด้วยไม่เหมือนเมืองไทยถ้าคุณเอารูปเอาชื่อพูดขึ้นมาก็โดนฟ้องเรียบร้อยเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะด่าใครออกสื่ออยากจะออกมาเนี่ย มาอยู่ที่อเมริกาคุณทำได้สบายนะครับไม่มีปัญหาเลยนะขอบคุณคุณ PT PT พักนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราให้ลูกโป่งไปเลยนะฮะขอบคุณคุณสิริอาราดานะครับที่สนับสนุนมานะฮะ CDS เมื่อไหร่จะหายไป CDS ไม่น่าจะหายไปนะครับเราต้องมีการพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆเจอที่ไหนก็จับที่นั่นเลยเจอที่ไหนก็รายงานอยเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราช่วยกันรายงานเราก็จะตัดช่องทางทำมาหากินของคนพวกนี้ แล้วคุณลองดูสิ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายโดนตัดช่องทางทำมาหากิน เช่นคุณทำงานเนี่ยโดนคนมาไล่ออกจากงานเนี่ยคุณจะทำยังไง คุณก็ต้องโกรธใช่ไหมโกรธต้องหาทางเอาเงินคืนมาให้ได้นะครับเขาก็เหมือนกันเพราะว่านั่นคือรายได้ของเขาถูกไหมถ้าเขาขาย CDS แล้วมันได้เงินเยอะมีคนเชื่อเยอะเขาก็ต้องพยายามกระจายความเชื่อเหมือนตอนเนี้ยเรื่องหมอดูอะใช่ไหมที่ออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้คนมาเชื่อหมอดูได้เยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีรายได้เยอะมีปากต่อปากบอกกันไปดาราก็จะบอกคนนั้นเอาไปโชว์ใน social ว่าเฮ้ยดูแม่นมากเลยมีทิ้ง LINE ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ทุกคนก็จะมาหาหมดถูกไหมครับ
นี่ก็เหมือนกัน CDS ถ้าเกิดคุณไปทำลายช่องทางของเขาแล้วเขาก็จะเฮ้ยโกรธขึ้นมาเขาต้องไปทำโน่นทำนี่อะไรเยอะแยะนะฮะทำให้คนสามารถมาซื้อของเขาได้มันก็เลยไม่หายไปไหนดังนั้นเราก็มีหน้าที่ช่วยกันในการที่จัดการคนพวกนี้เนาะขอบคุณคุณหลินนะครับที่สนับสนุนมานะครับส่ง Finger Heart มาให้นะครับอืม อยควรจัดการเราต้องแจ้งอยครับเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าอยเนี่ยมีงานที่ต้องทำเยอะมากนะเขาก็มีเรื่องที่เขาต้องไปจัดการเยอะแยะไปหมดนะฮะไอ้นี่ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นเพียงแต่ว่ามันผุดขึ้นมาเต็มไปหมดอะคนนี้หายมันเปิดช่องใหม่อะไรเงี้ยนะฮะเราก็ต้องช่วยกันจัดการนะครับเบาหวานผลไม้ต้องงดไหมครับไม่ถึงขั้นต้องงดครับแต่ต้องควบคุมปริมาณที่กินเข้าไปเช่นถ้าเกิดคุณกินองุ่นคุณอาจจะกินได้3เม็ดแค่นั้นเองเพราะว่าถ้ากินมากกว่านั้นน้ำตาลก็ขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้ากินไปทั้งพวงเสร็จแน่นอนนะครับ ถ้ากินทุเรียนก็ภูเล็กๆภูเดียวได้วันละภูแค่นั้นเองถ้าเกิดคุณกินภูใหญ่ๆหรือก็ทั้งพวงทั้งลูกเงี้ยก็ไม่ได้นะครับหมอดูอาจมีหน้าที่มาปั่นกระแสก็อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับขอบคุณคุณตุ๊กๆนะครับที่สนับสนุนมาทุกวันเลยนะครับเอาลูกโป่งให้ไปแปะไว้ที่รถตุ๊กๆเนาะอืมใส่สีอะไรวันนี้บินไปประชุมก็มีเสื้อเบลเซอร์อยู่ข้างนอกครับที่ใส่ไปนะครับ CDS คือ Chlorine Dioxide Solution มันเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำอันหนึ่งนะฮะน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาฟอกขาวที่เขาเอาไว้ทำความสะอาดพวกส้วมพวกท่ออะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีเราใช้หยดเข้าไปนิดหนึ่งเพื่อทำลายพวกแบคทีเรียในน้ำดื่มเรานะแต่ว่าต้องเป็นน้ำดื่มที่เจือจางแล้วก็ต้องวัดปริมาณตัวคลอรีนที่อยู่ในนั้นถ้าว่ามันระเหยไปหมดแล้วนะครับถึงจะเอามาดื่มได้ไม่ใช่ว่าผสมแบบ CDS ที่เรากินเข้าไปนะเพราะไม่งั้นบางคนก็บอกนี่ครับเอาไปผสมน้ำดื่มแล้วมันถึงฆ่าเชื้อได้ดังนั้นเราก็ฆ่าเชื้อในร่างกายเราได้สิไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณรู้จักเป็ดยี่ห้อเป็ดที่เอาไปล้างส้วมไหมฆ่าเชื้อโรคได้นะอันนั้นน่ะพ่นไว้ตามส้วมเนี่ยไม่ฆ่าเชื้อโรคนะครับแต่คุณกินเข้าไปแล้วตายไหมตายแต่ถ้าเกิดคุณเจือจางมันมากๆจนกระทั่งตรวจแล้วมันไม่เจอสารของเป็ดอยู่แล้วเนี่ยเชื้อโรคตายไปหมดแล้วคุณกินเข้าไปคุณตายไหมไม่ตายปัญหาคือ CDS เนี่ยที่เขาบอกให้เขาผสมต่างๆเนี่ยความเข้มข้นของคลอรีนสูงคุณกินไม่ได้ตายมีปัญหากับร่างกายนะครับ บางคนบอกว่าเนี่ยกินมาตั้งหลายปีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยแข็งแรงดีพวกเนี้ยก็ตายผ่อนส่งครับเพราะว่าอาการมันไม่โชว์ให้คุณเห็นหรอกนะสรุป CA ก็คือน้ำยาล้างส้วมสีเหลืองใสมีกลิ่นคลอรีนแรงๆแล้วเขาก็เอามาใส่ขวดสีเข้มๆแล้วก็โฆษณาว่าเนี่ยคือยาที่เป็นยาครอบจักรวาลรักษาได้ทุกโรคล้างพิษได้ล้างพิษวัคซีนได้แก้ไขเบาหวานความดันไขมันโรคมะเร็งได้ทำกินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีไม่ต้องไปหาหมอใครที่เชื่อแบบนี้เนี่ยครับบอกได้เลยครับว่า เป็นพวกกลุ่มที่ไร้สติปัญญาแน่ๆนะครับเพราะว่าโรคเราเนี่ยมันไม่มียาอะไรที่รักษาได้ทุกโรคเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับตูโจลอนทานนานๆได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับหมอที่เขารักษาครับถ้าเขาให้นานก็ดีได้ตัดม้ามเพื่อรักษา ITP แย่มากไหมสำหรับคนอายุ25ไม่ได้แย่มากหรอกครับถ้าเกิดว่าทำทุกวิถีทางแล้วมันไม่ดีขึ้นก็จะต้องจัดการนะครับโดยการตัดม้ามก็เป็นหนึ่งในวิธีในการรักษา คิดยังไงกับคนไทยที่เป็นโรบินฮูดที่อเมริกาทำงานร้านอาหารไทยคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งในหนทางรอดของเขาอะครับผมเฉยๆนะครับการที่เขามาทำอาชีพสุจริตแต่ถ้าเกิดว่าเขามาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ไปรับจ้างขนยาไปอะไรอย่างเงี้ยทำงานผิดกฎหมายที่แบบมีผลต่อชีวิตคนอันนี้ผมเห็นว่าไม่ดีนะพวกนี้ควรกำจัดทิ้งนะครับปกติเอาสัตว์ทดลองมาจากไหนเขามีขายกันครับ คนไข้ต้องการใช้ anti-adrenergic drug อาจจะเป็น beta blocker แต่มีปัญหาระบบการหายใจเราควร approach เคสยังไงดีอ๋ออ่าถ้าสมมุติเป็นเช่นสมมุติว่าเป็น MI อย่างเงี้ยแล้วก็มี asthma จำเป็นต้องใช้เนี่ยเราก็ใช้ selective beta blocker นะเราถ้าเป็น non selective เนี่ยจะมีปัญหาเช่น propranolol เนี่ยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณใช้ selective เช่นmetoprolol carvedilol bisoprolol nebivolol พวกเนี้ยใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร ถ้ามีปัญหาของโรคทางเดินหายใจเช่นโรคปอดหอบหืดกำเริบเราก็ค่อยไปเพิ่มยาในกลุ่มหอบหืดเท่านั้นเองนะครับเราใช้ไปทั้งคู่ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรน้ำมูกไหลทั้งวันกินยาแก้แพ้ก็ไม่หายทำยังไงดีต้องหลีกเลี่ยงในสิ่งที่แพ้ครับถ้าเกิดกินยาแก้แพ้ไม่หายก็ต้องใช้ยาพ่นผมเคยทำคลิปเรื่องโรคภูมิแพ้ไปแล้วลองไปดูในนั้นดูนะฮะน้ำอัดลมน้ำตาล0%อันตรายไหมครับถ้าทานปริมาณมากก็จะอันตรายผมเคยเล่าไปแล้วนะครับว่าน้ำตาลเทียมมีปัญหายังไงนะฮะ น้ำอัดก๊าซไฮโดรเจนเป็นอย่างไร
น้ำไฮโดรเจนไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะถ้าถามผมน้ำเปล่าดีกว่าเยอะแยะเลยราคาถูกกว่าแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วยนะฮะขอบคุณพี่แอลนะครับที่สนับสนุนมานะฮะปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการน้ำท่วมปอดผมเคยทำคลิปเรื่องน้ำท่วมปอดไปแล้วครับว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคไตโรคตับอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นแหละแล้วก็กินปริมาณโซเดียมที่เยอะเกินไปมันก็จะเก็บน้ำไว้ในร่างกายทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอดได้นะครับหรือบางคนไปกินยาแก้ปวดเมื่อยกลุ่ม NSAID นะไอบูโปรเฟนนาโพร็อกเซนไดโคลฟีแนกพอนสแตนพวกนี้กินแล้วก็จะทำให้กำเริบได้นะฮะ ซื้ออาหารแช่ตู้เย็น6 7 8ชั่วโมงแล้วเวฟทันมันใหม่ไม่ได้อันตรายอะไรครับ Fish Oil สำหรับวัยรุ่นที่ใช้สายตาหนักอยากใช้ก็ได้ครับไม่ว่าอะไร CPK สูง400อันตรายไหมครับขึ้นอยู่กับเหตุผลที่ทำให้มันสูงนะครับดังนั้นต้องสอบถามหมอเพิ่มเติมนะครับว่าตกลงของคุณทำไมมันสูงได้นะครับอาการเสียวฟันหลังว่ายน้ำเสร็จแบบนี้อันตรายไหมครับน่าจะต้องไปตรวจช่องปากหน่อยว่าฟันของเราเนี่ยมันมีตรงไหนสึกไปหรือเปล่านะครับ Sleep Test ได้ AHI 30กว่า CPAP คืนแรกตื่นมาดูที่เครื่องลงเหลือ0.5รู้เลย CPAP รับจบได้ใช่ครับนั่นแหละเอามือลูบขาตั้งแต่เกิดมาถึงปลายขาจะเป็นแป๊บๆไฟช็อตเป็นโรคอะไรก็เส้นประสาทคุณอาจจะมีปัญหาตรงนั้นนะครับแต่ถ้ามีแค่อาการแบบนี้นะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะการไปรักษามันนะไม่คุ้มค่าผลข้างเคียงที่จะตามมาจากการรักษานะฮะไนโซเตตูนิน10มิลลิกรัมต่อวันนานหลายปีต้องกังวลเกี่ยวกับตับไหมครับต้องกังวลครับดังนั้นถ้าใช้มานานหลายปีต้องมีการตรวจค่าการทำงานของตับด้วยนะครับ ถ้าคนแก่อายุ89เก้าเป็นลิ้นหัวใจรั่วผอมเดินเหินค่อนข้างลำบากเป็นโรคไตควรฟอกไตไหมครับอันนี้ผมว่าปล่อยไปเลยดีกว่าครับอืมแต่ยังไงก็ตามต้องถามเจ้าตัวด้วยนะถ้าเจ้าตัวเขาบอกว่าผมสู้ผมอยากล้างไตล้างเลยครับนะเจ้าตัวสำคัญที่สุดในการตัดสินใจอย่าให้ครอบครัวเป็นคนตัดสินใจให้ยกเว้นถ้าเขาบอกว่าเอ้ยครอบครัวตัดสินใจให้หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนคนเนี้ยเป็นพ่อแม่ผมนะแล้วบอกให้ผมตัดสินใจให้ผมจะบอกว่าไม่ต้องล้างปล่อยนะครับปล่อยเลยไม่มีประโยชน์ที่ผมจะล้างในคนที่อายุเยอะขนาดนี้แล้วก็มีโรคประจำตัวแต่เดิมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับมันทรมานนะถ้าปล่อยถ้าเรายังไปสู้ต่อนะคุณ Edge Zero ถามว่าผู้ชายอายุ70ปีปัสสาวะบ่อยกลางคืนจากเบาหวานมีวิธีบรรเทาออกกำลังกายหรือทำให้ดีขึ้นบ้างต้องคุมเบาหวานให้ดีซะก่อนครับเป็นวิธีเดียวเลยที่จะคุมมันได้ถ้าน้ำตาลสะสมของคุณน่ะมันมันดีแล้วคุมได้ปกติคือต่ำกว่า5.7ถือว่าคุมได้สุดยอดแล้วนะครับมันไม่ควรจะมีภาวะนี้เหลือถ้ามีภาวะนี้เหลือแสดงว่าคุณต้องมีโรคอื่นแทรกซ้อนเช่นโรคต่อมลูกหมากโตโรคหยุดหายใจในขณะหลับนะครับซึ่งพวกนั้นก็ต้องไปรักษาโรคของมันเองไม่งั้นมันก็จะไม่หายนะครับ อายุ75หัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วเป็นหลายโรคใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจถาวรมีความเสี่ยงสูงไหมครับมีครับแต่ว่าคุ้มค่ากว่าถ้าอย่างเงี้ยควรใส่ครับเหมือนผมเพิ่งตื่นเลยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะหัวใจรั่วเล็กน้อยให้รอดูอาการก่อนถ้าอยากจะผ่าซ่อมมีความเสี่ยงไหมครับเสี่ยงสูงมากเลยครับแบบนี้มันจะได้ไม่คุ้มเสียดังนั้นหมอเขาถึงให้รอดูอาการก่อนครับ ฤทธิ์สีดวงเป็นแผล3วันไม่หายมีเลือดออกอยากทราบกี่วันหายหายเองได้ไหมเสี่ยงติดเชื้อเยอะไหมครับก็ถ้าเราอึออกมามันก็เสี่ยงติดเชื้อครับเพราะมันเป็นแผลอยู่ตรงนั้นมันแผลโดนอึมันก็ติดเชื้อได้ถูกไหมครับอืมบริเวณนั้นมันไม่ใช่บริเวณที่สะอาดอยู่แล้วครับดังนั้นก็มีโอกาสติดเชื้อกี่วันหายนี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับเราอาจจะต้องไปหาหมอด้วยซ้ำไปถ้ามันเป็นแบบนั้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเราไม่อึก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าไม่อึนานๆสุดท้ายมันก็ต้องอึออกมาแล้วพออึออกมาก้อนใหญ่ๆที่มันแข็งมากๆก็ไปขูดทำให้เลือดมันออกอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยิ่งไม่หยุดเข้าไปใหญ่นะครับแคลเซียมช่วยให้สูงจริงหรือเปล่าไม่ถ้าอาหารเสริมก็ไม่ได้จริงหรอกครับคุณกินอาหารธรรมดาที่มีแคลเซียมเพียงพอมันก็ช่วยแล้วครับแต่ถ้าเกิดกินอย่างเดียวโดยไม่ออกกำลังกายไม่นอนให้พอมันก็ไม่สูงครับสาลี่นี่เป็นโรคไตระยะ5กินได้ไหมครับกินได้จำกัดครับเสี้ยวเดียวเท่านั้นเพราะถ้ากินเยอะเดี๋ยวบางคนก็โพแทสเซียมเกินเหมือนกันนะครับ เพิ่งรู้ว่าผมมี TikTok ด้วยนั่นจ้ะน้ำด่างอัลคาไลน์ช่วยเรื่องอะไรก็ช่วยเรื่องของการทำให้กรดไหลย้อนมันทุเลาลงแต่ไม่ได้รักษานะครับผมเคยทำคลิปเรื่องน้ำด่างไปแล้วลองไปดูได้ครับมีรายละเอียดอยู่ในนั้นเรียบร้อยนะครับ Influencer ด้านสุขภาพท่านหนึ่งบอกว่าการทาน
น้ำผักผลไม้ไปปั่นทำเส้นใยไม่ละลายน้ำโดนปั่นจนเละตุ้มเป๊ะทำให้การดูดซึมน้ำตาลเร็วขึ้นน้ำตาลในเลือดสูงมีความเห็นยังไงก็มี2แบบครับถ้าเกิดคุณปั่นแล้วคุณแยกกากออกไปเหลือแต่น้ำอย่างเดียวเนี่ยอันนี้อาจจะทำให้การดูดซึมน้ำตาลสูงขึ้นทีนี้ถ้าคุณไม่แยกกากคุณเอากากเข้าไปด้วยเนี่ยไม่มีปัญหาส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่มันก็ทำให้น้ำตาลสูงขึ้นได้ถ้านั่นคือน้ำผลไม้ถ้าถามผมนะผมคิดว่าคุณกินแบบปกติดีกว่ากินเข้าไปทั้งลูกเนี่ยชัวร์สุดนะครับ เวียนหัวหน้ามืดมา5วันแล้วเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้ครับข้อมูลน้อยเกินไปคุณ K9 Canines 696อันนี้ต้องไปตรวจแล้วครับตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าข้อมูลถ้ามีแค่นี้ไม่น่ามีหมอคนไหนบอกได้หรอกครับว่าเป็นอะไรนะตอนคลอดแล้วบล็อกหลังพอแก่มาแล้วปวดหลังไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วงนี้ลูกเพิ่งคลอดเลยนอนน้อยออกกำลังกายหนักเท่าเดิมได้ไหมครับได้ครับเวทสัปดาห์แรกเล่นทุกส่วนแล้วพักหรือเริ่มส่วนไหนดีเริ่มส่วนที่มันไม่เมื่อยครับ คนที่กินน้ำยาล้างห้องน้ำดื่มน้ำส้วมแบบนี้ถือว่า natural selection theory ของ Charles Darwin ทำงานเราไม่สามารถไปแทรกแซงได้ใช่หรือไม่ถ้าเขาดื่มเสร็จปุ๊บแล้วเขาไปเลยเนี่ยดีเหมือนกันนะผมก็ไม่ได้อยากจะให้มีคนแบบนี้เยอะๆในสังคมเพราะมันไปทำให้สังคมอื่นลำบากอาจจะฟังดูแล้วโหดร้ายนะที่เขาบอกว่าคนพวกเนี้ยเขาก็ถือเป็นเหยื่อเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะมีปัญญาเหมือนกับคนอื่นๆเขาก็เลยตกเป็นเหยื่อซึ่งก็ในหัวหนึ่งก็ในมุมหนึ่งก็ถูกเนาะ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยถ้าเขาแบบจะเป็นอย่างนั้นก็เถียงหัวจนฝาเราไปช่วยยังไงไปอะไรเขาก็ไม่ยอมเชื่อสิเขาไม่ยอมตื่นรู้จริงๆสักทีหนึ่งเนี่ยบางทีเราก็ต้องปล่อยไปเนาะมันเสียเวลาเราอะตะวันตกเชื่อเรื่องเลข13ไม่ดีจริงเหรอครับจริงครับออกกำลังกายแล้วหัวใจเต้นเป็น150อันตรายไหมครับอยู่เฉยๆประมาณ100นิดๆถ้าอยู่เฉยๆประมาณ100นิดๆแปลว่าผิดปกติแล้วครับมันไม่ควรจะ100นิดๆนะครับดังนั้นอันนี้ต้องไปรักษาแล้วว่าทำไมมันถึง100นิดๆตลอดเวลานะครับ Methylphenidate ช่วยให้อ่านหนังสือโฟกัสได้ดีขึ้นจริงไหมครับจริงเฉพาะคนที่เป็นโรคนะครับ ADHD ไม่ใช่คนทั่วไปแล้วจะใช้แล้วมันดีนะครับดื่มน้ำน้อยทำให้อ้วนไม่เกี่ยวอะไรกันครับราที่เท้าหมอจ่ายยา Gisofovin ไปแล้วตอนนี้ทานติดต่อกันมา2ปีแต่ยังไม่หายอันนี้ไม่น่าจะดีแล้วครับถ้าทานติดต่อกัน2ปีแล้วไม่หายเนี่ยคุณต้องกลับไปตรวจกับหมอคนใหม่แล้วล่ะครับเพราะว่าเนี้ยน่าจะมาผิดทางแล้วมันทำไมมันควรจะหายได้แล้วนะครับนานเกินไปหรือ มันอาจจะไม่หายถ้าเกิดว่าคุณมีความชื้นอยู่ตรงนั้นอยู่เรื่อยๆเช่นคุณไปใส่รองเท้ายังไงที่ทำให้มันชื้นอยู่ตลอดนี่ไม่หายก็ไม่แปลกใจนะครับสมัครเรียนเทอม1นิติศาสตร์ที่มสทปริญญาที่2แนะนำทำยังไงให้จบการศึกษาอ่ามันก็ต้องมันก็ต้องตั้งใจศึกษาสิครับนะคือผมไม่ได้เรียนมาสายนิติศาสตร์ดังนั้นผมไม่รู้หรอกครับว่ามันต้องมีวิธีในการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ว่าหลักการในการอ่านให้จำเนี่ยก็น่าจะคล้ายกับของหมอนี่แหละซึ่งผมก็มีวิธีในการอ่านหนังสือให้เข้าใจและให้จำทำคลิปไปแล้วก็ลองไปดูคลิปนั้นดูนะครับ เคยเป็นเล็บขบไหมไม่เคยครับอิสราเอลอิหร่านเปิดศึกกันแล้วหมอว่ามันจะลุกลามเป็นสงครามโลกไหมครับอืมถ้าเมื่อไหร่มีนิวเคลียร์ใช่แน่นอนเลยสงครามโลกชัวร์แต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนิวเคลียร์ยังไม่ใช่แต่ไม่มีใครอยากจะใช้นิวเคลียร์ครับเพราะว่าประเทศที่ใช้นิวเคลียร์มันจะเสียซะเองด้วยนะเพราะถ้าเมื่อไหร่เขาใช้นิวเคลียร์แปลว่าโลกอื่นก็สามารถเอานิวเคลียร์ยิงเขาได้แล้วถ้ายิงนิวเคลียร์ทั้ง2มันก็ตายหมดแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ได้ตายด้วยแรงระเบิดมันก็ตายด้วยกัมมันตภาพรังสีนะครับแล้วกัมมันตภาพรังสีป้องกันไม่ได้นะนี้โรซี่มาเคาะเดี๋ยวเรามาดูก่อนทำไมอะไรมันนั่งกลางขาอยู่ตรงนี้อันนี้อาจจะไม่ได้เจอโรซี่นานเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่ผมกลับมาจากบอสตันเราก็จะเอาเขาไปฝากอีกบ้านหนึ่งแล้วจนกว่าผมจะว่างแล้วค่อยเอากลับมาใช่ไหมโรซี่อาจจะเป็นงั้นก็ได้เก่าGraves' disease ต้องทำยังไงต้องรักษาสิครับนะผมเคยทำคลิปเรื่อง Graves' disease ไปแล้วนะเรื่องไฮเปอร์ไทรอยด์ไปแล้วลองไปฟังดูนั้นนิวเคลียร์หนึ่งลูกครอบคลุมรัศมีความเสียหายกว้างแค่ไหนบอกไม่ได้ครับไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
นิวเคลียร์ลูกหนึ่งเขาทำให้มันใหญ่แค่ไหนนะฮะก็เหมือนกับบอกว่าประทัดจะสร้างความเสียหายได้เท่าไหร่ก็ขึ้นกับประทัดลูกนั้นมันใหญ่แค่ไหนด้วยเหมือนกันนะประทัดแต่ละอันก็ระเบิดไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันมีการรักษาแบบไหนใช้เคมีบำบัดเท่านั้นครับไม่มีวิธีอื่นนะฮะโรซี่พันธุ์คาเวเลียคิงชาร์ลสเปเนียลนะครับเรสวิเทอรกับเซซามีนกินร่วมกันได้ไหมครับได้ครับ CT สรุปเป็นยังไงอันนี้จริงๆ CT เนี่ยเวลาเราอ่านมาต้องถามหมอที่เขาอ่านนะถามผมก็จะไม่รู้จะตอบอะไรดี0.9 เซน subtle focal peripheral nodular arterial enhancing lesion with isodens on venous and delay phase อ่ะ athepatic segment athepatic segment ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนอันเนี้ยดูแล้วต้องไปตรวจเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันมีการมีเส้นเลือดเข้าไปเลี้ยงไอ้จุดนั้นน่ะแล้วจริงๆถ้าจุด 0.9 เซนแล้วมีเส้นเลือดเข้าไปเลี้ยงผมจะไม่ค่อยชอบมันละเพราะว่ามันต้องระวังมะเร็งมากๆเลยนะอันเนี้ยต้องไปสอบถามหมอที่เขารักษาดูว่าอะไรนะ Flash field hemangioma however follow up ultrasound is useful แสดงว่าควรจะต้องไปตรวจซ้ำแน่นอนนะฮะอะไรโรซี่อยากไม่นั่งข้างล่างแล้วหรออะไรหรอกงเกานี่แหละครีเอทีนถูกสังเคราะห์มาจากอะไรครับไม่ทราบเหมือนกันครับย่าเป็นโรคไตเบาหวาน76ปีแล้วความดันต่ำเหลือค่าไตเหลือ8.4แล้วควรจะฟอกไตอยู่ไหมอันนี้ผมก็ตอบเหมือนคนเมื่อตะกี้ครับว่าอะไรบนอะไรเมื่อกี้มันพูดอะไรสักอย่างเนาะถ้าอายุ76แล้วเนี่ยผมก็มักจะปล่อยไปแล้วครับไม่ทำการฟอกไต ยกเว้นว่าแต่ก่อนแข็งแรงดีนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือถ้าย่าต้องการฟอกด้วยตัวเองย่าเข้าใจแล้วอยากฟอกนะฮะฟอกอันนั้นก็ต้องทำตามย่านะฮะเมื่อไหร่โลกเราจะหายารักษามะเร็งได้สักทีครับน่าจะอีกสัก1-2 ล้านปีครับนะผมยังไม่เชื่อนะว่าโลกเราจะรักษามะเร็งได้มันจะได้แค่บางอย่างเท่านั้นแหละแม่เป็น Hyperthyroid on PTU ปวดหัวเวียนหัวแต่ความดันปกติไม่มีออนไลน์เป็นจากอะไรครับก็ไม่ได้เป็นจากโรคที่เป็นครับต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วล่ะครับ เราฟังแค่นี้เราตอบไม่ได้นะพาลูกไปพักโรงแรมพาเด็กไปล้างก้นก่อนพาไปว่ายน้ำปรากฏว่าน้ำร้อนในอ่างเปิดมาร้อนมากก้นพองก็น่ากลัวเนาะซักผ้าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไหมไม่ใส่ครับ LDL ไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่เหมือนกันในแต่ละคนครับคือถ้าเกิดสมมติว่าคุณเพิ่งจะมีเส้นเลือดในหัวใจมันตีบมาเมื่อวานเงี้ยแล้วก็ทำการใส่สเตนต์หรืออะไรไปเนี่ยจะต้องเอา LDL ให้มันต่ำกว่า45เลยนะคือต่ำมากเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเบาหวานก็ต่ำกว่า70ใช่ไหมฮะอืมถ้าต่ำมากๆมันก็จะมีผลจากยาได้ก็ลดปริมาณขนาดยาลงมาเพื่อให้มันอยู่ในเป้าหมายเท่านั้นเองนะฮะภูมิแพ้พ่นสเตียรอยด์และลอราไทดินมา2 เดือนกว่าแล้ว3-4 วันหายใจไม่สะดวกแน่นหน้าอกจึงไปหาหมอให้เจาะเลือดวัดหัวใจบอกเป็นปกติหมอถามว่าสแกนปอดไหมนี่ควรสแกนไหมครับจริงๆน่าจะต้องถามหมอเขาสงสัยโรคอะไรมากกว่านะไม่ใช่อยู่ๆจะสแกนปอดใช่ไหมคือถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวข้องกันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโรคหอบหืดนี่แหละซึ่งสแกนปอดไปก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไรนะครับยกเว้นว่าถ้ามันเป็นรุนแรงมากๆอาจจะเห็นว่ามีเมือกไปอุดตันตามหลอดลมเล็กๆก็ได้อันนั้นคือต้องเป็นเยอะนะถ้าเป็นน้อยมันก็ไม่เจออะไรนะมีข้อยกเว้นอย่างเดียวก็คือเราทำการตรวจ CT สแกนแบบที่เราเรียกว่า inspiratory and expiratory phase นะครับคือทำในขณะที่หายใจเข้าถ่ายเอ็กซเรย์ถ่าย CT 1 ครั้งแล้วหายใจออกถ่าย CT 1 ครั้งแล้วเอา2อันนี้มาเปรียบเทียบกันถ้ามันมีภาวะหลอดลมมันกำลังตีบจากเป็นภูมิแพ้แล้วมันลงไปในหลอดลมทำให้เป็นหอบหืดเนี่ยก็จะเจอภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่า air trapping ซึ่งพวกเนี้ยในหายใจเข้าลมเข้าปอดแต่หายใจออกมันเอาลมออกมาได้ไม่หมดนะครับนี่ก็จะเจอภาวะนี้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นรุนแรงไม่ได้กำลังมีอาการอยู่แล้วไปตรวจเนี่ยก็จะไม่เจออะไรทั้งสิ้นนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องไปสอบถามหมอเขาแล้วล่ะว่าเฮ้ยเขาสงสัยอะไรนะผมก็ตอบแทนเขาไม่ได้เหมือนกัน
กาแฟดำตอนเช้าควรเป็นสดหรือ Nest แบบที่ชอบครับอันไหนก็ได้นะครับโรซี่เขามาเล่นอยู่แถวนี้แล้วเนาะนมพืชที่ดีที่สุดเหมาะกับการย่อยอาหารเป็นพืชชนิดไหนไม่ทราบครับแต่ละคนก็พืชไม่เหมือนกันผมว่าคุณจะกินอะไรเข้าไปก็ได้ก็ลองกินดูหลายๆอย่างแล้วว่าอันไหนที่เรากินแล้วมันอร่อยสุดแล้วก็ไม่มีปัญหาก็เอาตัวนั้นแล้วกันนะครับเอ็นประกบเข่าอักเสบทำให้เข่าบวมต้องประคบร้อนหรือเปล่าพวกนั้นนะก็ผมว่านะคุณลองดูก็ได้จริงๆประคบอะไรไปมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไรหรอกครับมันขึ้นอยู่กับคุณเพิ่งบาดเจ็บมาใหม่ๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นจากอะไรกันแน่นะ ประคบร้อนก็พอช่วยได้ถ้าเกิดมันเป็นระยะยาวนะครับแล้วก็ต้องไปหาทางรักษาด้วยวิธีอื่นอาจจะมีตัวใส่ที่ประคบเข่าก็ได้หรือบางกรณีก็ต้องผ่าตัดนะครับแล้วซี่ต้องคิดถึงผมมากๆไม่ค่อยนะคราวที่แล้วก็ไม่เจอกัน3เดือนกลับมาก็เหมือนเดิมไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับ Aspartame ใน NAC ลองถ้าทานวันละ2ครั้งติดต่อกัน10วันไม่ได้มีผลอะไรกับการเกิดมะเร็งมะเร็งมันไม่ได้เกิดใน10วันนะมะเร็งมันต้องใช้เวลาเป็นปีนู่นนะครับ ต้องหลายๆปีด้วยไม่ใช่แบบปีเดียวอะไรแล้วเป็นนะหรือไม่ใช่แบบเฮ้ยกินแล้ว10วันเป็นหรือ6เดือนข้างหน้าเป็นมะเร็งถ้ายังเป็นมะเร็งนะไม่เกี่ยวข้องกับ NAC ลองที่คุณกินเข้าไปแล้วนะครับหน่อไม้ยังอยู่หลายวันแล้วไปอยู่อีกบ้าน Rosie คิดถึงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ค่อยคิดถึงหรอกครับเขามีเพื่อนแล้วเขาก็จะเฮ้ยสบายใจแล้วมีคนเล่นด้วยนะพลาสติกอันเนียนรักษาด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกหลังรักษาเสร็จตรวจมีลิ้นหัวใจรั่วไม่มากจะมีผลกระทบอะไรในอนาคตไหมไม่มีครับสามารถมีลูกได้หรือเปล่าเอ่ไม่ได้เสี่ยงต่อลูกครับเสี่ยงต่อคุณเสียมากกว่าอา งั้นก็ถ้าปลูกถ่ายไขกระดูกหายเรียบร้อยแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณกินยาตัวไหนอยู่ด้วยนะอันเนี้ยต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขารักษานะครับเพราะว่ายาบางตัวเนี่ยผ่านอสุจิไปสู่ลูกได้นะครับเป็น PE ลงปอดมีขาหักแล้วเจ็บขามันจะมาอุดตันอีกทีไหมครับถ้าเกิดคุณรักษาหายแล้วคุณก็เคลื่อนไหวตามปกติมันไม่ควรจะกลับมาเป็นแล้วครับอืมขอบคุณคุณตุ๊กตานะครับที่สนับสนุนมานะครับคุณจุฑารัตน์ด้วยนะครับนี่ กำจัดตัวอ่อนแมลงวันยังไงแมลงวันหลังค่อมไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้คุณต้องไปถามคนที่เขาชอบแมลงวันแล้วกันครับถ้าเจอถ้าเจอมันก็เอาคลอรีนอะไรใส่เข้าไปในนั้นก็ได้น้ำยาล้างห้องน้ำเหมือน CDS เนี่ยเทลงไปแมลงวันก็ตายได้แล้วครับเคมีบำบัดฉายแสงคนป่วยทำไมชอบหน้ามืดเป็นความดันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับคนพวกเนี้ยก็คือไม่ได้แข็งแรงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคือถ้าเกิดไม่ได้กินอาหารให้เพียงพอนะครับร่างกายคือขาดสารอาหารตั้งแต่แรกผอมๆอันนี้ก็หน้ามืดเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคมีบำบัดแน่นอนว่ามันมีผลต่อเซลล์ต่างๆในร่างกายก็ทำให้เราป่วยได้ง่ายๆนะวัคซีนมะเร็งปากมดลูกฉีดมา15ปีก่อนไม่ต้องกระตุ้นครับแต่ว่าถ้ามีตัวที่ป้องกันตัวอื่นก็ฉีดเสริมเข้าไปครับ ค่ามะเร็งไม่ต้องตรวจครับไม่มีประโยชน์กินเสริมธาตุเหล็กหลังบริจาคเลือดแล้วปวดหัวอาการข้างเคียงมันปกติไหมครับไม่เกี่ยวข้องกับธาตุเหล็กเลยครับอันนี้ขอบคุณฟักทองจากวันฮาโลวีนที่พี่แอ๋วส่งมาด้วยนะครับเส้นเลือดขอดที่ขามีวิธีการรักษาอย่างไรขึ้นอยู่กับขนาดของมันถ้ามันเป็นน้อยก็ใช้เลเซอร์จี้ถ้ามันเป็นเยอะก็ฉีดยาให้เส้นเลือดมันฝ่อไปถ้ามันเป็นเยอะกว่านั้นก็ต้องผ่าตัดครับต้องนัดไปให้หมอเขาดูก่อนว่าต้องทำยังไง วัณโรคเทียมทำยังไงให้หายได้บ้างก็กินยาครับกินยาฆ่าวัณโรคเทียมซึ่งตรงนี้ก็ไปถามหมอที่เขารักษาดูครับอืมแมกนีเซียมทานแล้วนอนเยอะขึ้นปกติไหมครับปกติครับไขมันสะสมใต้ผิวหนังกับไขมันที่สะสมในเส้นเลือดทำให้เกิดเลือดอุดตันแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรแตกต่างครับมันเป็นไขมันกรดคนละอย่างนะครับไขมันใต้ผิวหนังไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีไขมันในหลอดเลือดสูงแล้วก็ไขมันในหลอดเลือดสูงก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีไขมันใต้ผิวหนังแต่คุณจะมีสูงทั้งคู่เลยก็ได้นะครับ งั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยเรากินยาลดไขมันแล้วทำไมหน้าท้องเรามันไม่หายไปเลยมันก็เป็นไขมันกันคนละอย่างครับทำไมเวลายิ้มข้างหนึ่งรู้สึกยิ้มยากกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นมาตลอดชีวิตแล้วก็เป็นตั้งแต่เกิดไม่เกี่ยวอะไรกันไม่ต้องทำอะไรครับแต่ถ้ามันเพิ่งมาเป็นคุณต้องไปรักษาแล้วครับเพราะว่าคุณอาจจะเป็นเส้นประสาทที่ไปควบคุมตรงบริเวณนั้นมันเสียไปก็ได้นะครับขอบ
คุณคุณใหม่นะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่เอาลูกโป่งไว้ให้นะใส่รองเท้า Cashew แล้วตรงข้อโคนนิ้วก้อยบวมแดงมาประมาณ 2-3 วันควรทำอย่างไรก็อย่าเพิ่งไปใส่ครับเพราะมันอาจจะโดนกดตรงบริเวณนั้นถ้าเบอร์ใหญ่สุดแล้วก็ยังเป็นอันเนี้ยต้องไปหานักกายภาพบำบัดให้เขาตัดรองเท้าชนิดพิเศษที่เข้ากับคุณเรียบร้อยแล้วครับหรือไม่ก็ต้องไปดูซิว่ามันมีการกดของนิ้วหรือนิ้วคุณมันมีความผิดปกติอะไรที่ต้องผ่าตัดช่วยหรือเปล่าไม่งั้นก็หารองเท้าไม่ได้นะข้าวผัดไม่ดีต่อสุขภาพเลยจริงไหมครับไม่จริงครับไม่เกี่ยวอะไรกัน ฉายแสงข้างหลังของน้องชายในช่องปากเริ่มมีแผลทานอาหารเข้าไปเริ่มถลอกโอเคเน้นโปรตีนชงดื่มเป็นหลักก็ดีครับกินได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเวลาเดินปกติหัวใจเต้นเร็วไปถึงเท่าไรก็แล้วแต่คนครับเดินเร็วแค่ไหนหรือว่าแข็งแรงแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าแข็งแรงมากมันก็ไม่เร็วเท่าไรครับอย่างมากก็80-90แต่ถ้าเดินเร็วมากๆก็100กว่าได้นะครับ เบาหวานหายขาดได้ไหมครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับว่ามันหายขาดไม่ได้มีกรณีน้อยมากที่มันจะหายขาดเช่นคุณเพิ่งตรวจเจอแล้วก็น้ำตาลคุณยังไม่สูงมากเช่น A1C สักแบบ6.6อย่างเงี้ย6.7เนี่ยครับแล้วก็คุณอ้วนมากหลังจากนั้นคุณลดน้ำหนักลงมาได้จนเท่าปกติเลยถ้าอย่างเงี้ยเบาหวานหายขาดได้แต่ถ้านอกเหนือจากกรณีนี้แล้วส่วนใหญ่ไม่หายขาดครับอายุ70 White Blood Cell 10-20เซลล์แบคทีเรีย2บวกในปัสสาวะต้องกังวลอะไรไหม ก็ไม่ต้องกังวลครับขึ้นอยู่กับแม่มีอาการไหมถ้าแม่มีอาการปัสสาวะแสบขัดอันนี้ก็คือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะครับแต่ถ้าแม่ไม่มีอาการเลยไปตรวจเจอแบบนี้เฉยๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับเจอได้ปกติเนี่ยกินไก่แล้วปวดหัวเกิดจากอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่มันไม่เกี่ยวกับไก่ที่กินนะครับเลือดจางกินยาธาตุเหล็กแล้วปวดท้องแก้ไขยังไงกินหลังอาหารครับผมเคยทำคลิปเรื่องธาตุเหล็กไปแล้วว่าต้องทำยังไงกับมันบ้างนะให้คุณไปฟังคลิปเรื่องนั้นดูนะครับ สมาธิสั้นขี้ลืมจัดระบบความคิดไม่ได้เป็นแพนิคอันนี้ต้องไปเจอหมอทางจิตเวชนะกินริสเปริโดนเซอร์ทาลินกังวลว่าจะกระทบกับการทำงานไม่ต้องกังวลครับถ้าคุณไม่กินอ่ะผลกระทบเยอะกว่าดังนั้นกินเถอะครับถูกแล้วนะฮะอืมบ้านหมุนเกิดขึ้น1-3นาทีเป็นไม่บ่อยเดือนละครั้งปกติผิดปกติไหมครับผิดปกติครับเพราะว่าปกติไม่ควรจะเป็นเลยนะฮะต้องไปตรวจดูนะฮะ อาการเจ็บในหูมีก้อนที่ใต้คางโตไม่รู้มีต่อมเหลืองต่อมลายโตถ้าไม่รู้ก็ต้องไปตรวจนะครับเราตรวจปุ๊บเราก็จะรู้ได้นะแต่ถ้าเรามาสงสัยมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเล็บบางและฉีกง่ายแก้ไขอะไรได้ไหมครับก็ส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าสารอาหารที่เรากินมันไม่เพียงพอนั่นแหละครับเราขาดสารอาหารอะไรสักอย่างเรากินให้มันโอเคดีแล้วกันนะครับเราซีไปข้างนอกเหรอไปไปข้างนอกแหละโอ้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งต้องไปแล้วนะฮะขอบคุณคุณ WN นะครับที่สนับสนุนมานะฮะ ช่วงคนวัยทำงานเส้นเลือดสมองแตกเสียชีวิตแนะนำสัญญาณแล้วพวกนี้ไม่มีสัญญาณอะไรทั้งสิ้นนะครับวิธีที่ผมแนะนำก็คือคุณควรจะตรวจร่างกายประจำสม่ำเสมอนะฮะก็ตรวจมาทุกปีนั่นแหละถ้ามีอะไรผิดปกติรีบแก้ซะแล้วก็ถ้าหมอเขาจ่ายยามาให้คุณจะต้องกินยาต่อรองว่าไม่กินได้ไหมต้องกินต้องกินนะถ้าหมอให้ยามาคุณกินยา ถ้าสงสัยว่าเฮ้ยยามันกินแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมคุณถามหมอเขาไปเลยตรงๆนะครับจะต้องระวังอะไรบ้างถ้ากินแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมถามไปเลยนะครับเพราะว่าคนที่เกิดปัญหาเนี่ยก็คือข้อแรกไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายแล้วไม่ได้รักษาแล้วมันเกิดเรื่องก็จะมางงว่าเฮ้ยฉันไม่เห็นเคยเป็นอะไรมาก่อนนี่ทำไมอยู่ๆฉันถึงเป็นขึ้นมาไม่มีเห็นสัญญาณเตือนอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณเตือนไงครับเนื่องจากว่าคุณไม่ไปตรวจการตรวจเนี่ยเขามีไว้เพื่อคัดกรอง แล้วก็รู้ปัญหาก่อนที่ปัญหามันจะเกิดขึ้นต่างหากล่ะนะมันถึงต้องทำนะครับกินยาลดไขมันตอนถ่ายมีคราบไขมันออกมาด้วยเป็นผลจากยาหรือเปล่าถ้ายาที่คุณกินคือ Orlistat เนี่ยใช่แต่ถ้าไม่ใช่ยา Orlistat ไม่ใช่ครับนั้นไม่ใช่เป็นจากยาไขมันแน่นอนออกกำลังกายเป็นสาเหตุให้เจ็บเข่าเป็นไปได้ไหมครับในบางคนได้ครับในบางคนไม่ได้นะฮะขอบคุณคุณสปอยนะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่ เครื่องวัดความดันที่บ้านวัดได้130 40 80เข้าข่ายความดันสูงไหมครับ
เริ่มเข้าข่ายแล้วครับวิตามินซี1,000 มิลลิกรัมแล้วชอบแสบตาตลอดเกิดจากอะไรครับไม่เกี่ยวกับวิตามินซีครับแต่ถ้าเกิดคุณกินแล้วคุณหยุดไปแล้วคุณหายแสบตาเลยเนี่ยก็เกี่ยวแต่ไม่รู้เกี่ยวกันยังไงเหมือนกันนะครับปวดท้องประจำเดือนเป็นไปได้หายไม่ปวดทุกเดือนเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้ครับก็ต้องน่าจะต้องไปตรวจภายในกับคุณหมอสูนะครับว่าเขาสงสัยอะไรหรือเปล่านะฮะ ความดันสูง141/75ปกติหรือเปล่าไม่ปกติครับความดันปกติควรจะต่ำกว่า130/80นะครับถ้าสูงกว่านั้นก็คือไม่ปกติแล้วครับแต่นี่ยังไม่ถือว่าสูงมากนะครับ ADHD หายเองได้ไหมครับไม่ได้ครับเดินทางปลอดภัยก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะต้องเดินทางเร็วๆนี้แล้วแหละนะปวดสะโพกร้าวลงขาอาการขับรถนานฉีดยาทานยา Naproxen ติดต่อกัน10 วันไม่หายถ้าติดต่อกัน10 วันไม่หายให้คุณกลับไปหาหมอแล้วถามหมอเขาเลยว่าทำไมมันถึงไม่หายต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอันนี้ตอบไม่ได้แล้วแหละนะต้องมีอะไรสักอย่างนะปอดติดเชื้อไอเป็นเลือดประจำตั้งแต่ต้นปีทานยาฆ่าเชื้อบ่อยๆมีอันตรายไหมครับมีครับถ้าเกิดว่าคุณไม่รักษาให้หายเป็นอันตรายแน่นอนนะครับถ้าสงสัยว่าอันตรายคืออะไรให้กลับไปถามหมอเลยครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเชื้อที่คุณติดมันเป็นเชื้ออะไรกันแน่นะครับเพราะเพื่อนก่อนเสียชีวิตบอกอาการรู้สึกเหมือนมีแมลงเข้าหูก็คงจะแล้วแต่คนนะครับอาจจะเป็นอาการอื่นก็ได้หรือว่าจริงๆก็มีแมลงเข้าไปในหูจริงๆก็ได้นะครับก็เจอโดยบังเอิญเพราะว่าอาการเนี้ยไม่ใช่อาการที่เจอโดยปกติสำหรับคนที่เสียชีวิตนะครับ เม้น25วันปวดท้องโอ้อันนี้ต้องไปหาหมอสูแน่แล้วคุณโมกิมิโกะนะครับต้องไปหาหมอสูนะครับหาแล้วก็ถามให้ละเอียดเลยว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นอะไรกันแน่ตรวจภายในแล้วเจออะไรนะครับอืม50ปีควรกินวิตามินอะไรบ้างไม่ควรกินวิตามินอะไรเลยครับควรกินอาหารให้สมดุลมากกว่านะครับวัคซีนอะไรบ้างโอ้มีผมเคยทำคลิปแล้วก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับว่าช่วงไหนควรจะต้องตรวจอะไรบ้างแล้วฉีดอะไรบ้างมีทั้งคลิปทั้งไลฟ์เลยครับไปหาดูแล้วกันนะครับ แต่ที่แน่ๆมีวัคซีนโควิดวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนป้องกันไข้เลือดออกนะครับวัคซีนงูสวัสดเนี่ยพวกนี้ต้องฉีดแน่ๆถ้าเกิดคอติดบาดทะยักไอกรนยังไม่เคยฉีดมาก่อนก็ต้องฉีดกระตุ้นนะครับพวกนี้แหละโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอบคำถามอีก2อันแล้วก็ไปแล้วนะผ่าก้อนมะเร็งปอดขนาด3เซนออกต่อมน้ำเหลือง0.5เซนด้วยหุ่นยนต์แต่กับคนแตกต่างกันอย่างไรมีผลยังไงบ้าง คือถ้าผ่าด้วยหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะเที่ยงตรงกว่าครับแต่ว่าถ้าผ่าไปแล้วเกิดปัญหาก็จะต้องเอาคนมาผ่าอีกทีหนึ่งก็ต้องผ่าเปิดนะครับดังนั้นก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนแล้วกันนะครับอ๋อคือแต่เด็กไม่ได้พ่นยามาหลายปีแล้วดื่มเหล้าทุกวันมีโอกาสกลับมาเป็นไหมครับมีครับโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคราวหน้าถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามแต่พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะครับเพราะน่าจะไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าต้องไปงานประชุมแล้วถ้าไลฟ์ก็อาจจะเป็นช่วงกลางคืนถ้าผมไม่ง่วงเสียก่อนนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย